ก็รีวิวรีวิวไปเรื่อยๆนะนี่ดูรอบๆนี่อากาศสดชื่นนะหลังฝนตกนะมาดูนี่ต้นไม้ข้างทางนี่เพิ่มภาพเลยนะฝนตกแป๊บเดียวต้นไม้เขียวก็จีเลยโอ้โหนี่น่าเหลือเชื่อนะเมืองไทยเนี่ยเมืองไทยใหญ่อุดมดินนาสมเป็นนาสวนพูดผิดไปหน่อยนะมั่วเล็กน้อยนะนี่แล้วก็ไต่เรื่อยๆนะเดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยจะมีอะไรนะเพื่อนๆติดตามดูแล้วกันนะครับนี่โอ้โหนี่แหมเมื่อกี้เป็นสวนไม่พูดตรงนั้นเราผ่านมาแล้วสวนนะเป็นสวนกล้วยนะครับสวนกล้วยโอ้โหเยอะแยะเลยนะแถวนี้เขาเรียกว่าบางป่าจังหวัดราชบุรีนะนี่นี่ด้านซ้ายนี่ก็เป็นวัดนะวัดอัมพวันนะนี่แหมวัดนี้ดังนะฮะนี่เราขับไปเรื่อยๆนะขับไปเรื่อยๆดูบรรยากาศนะฮะหลังฝนตกนะแหมอากาศสดชื่นนะแจ่มใสร่มเย็นนะครับนี่นะแหมนี่มอเตอร์ไซค์นี่ก็แหมช่วงนี้นะใส่หน้ากากกันทุกคนนะใส่หน้ากากกันทุกคนนี่นะแหมนี่โอ้โหนี่เขาปลูกอะไรเนี่ยข้างทางนี่ปลูกอะไรนี่โอ้โหต้นชมพู่นะกำลังออกแหมเดี๋ยวอีก2 เดือนมาดูนะมาเก็บชมพู่กันนะ